หนังสือเรียนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่2เล่มหนึ่งสารบัญบทที่1ถึงบทที่15บทที่1เช้าวันเสาร์แม่ชวนมานีไปซื้อกับข้าวที่ตลาดมานีช่วยหิ้วตะกร้าให้แม่ในตลาดมีคนมากและมีของขายหลายอย่างของกินก็มีของใช้ก็มีแม่ถามราคาและเลือกซื้อแต่ของดีที่ราคาไม่แพงเกินไปแม่ซื้อผ้าหวีสบู่และของกินหลายอย่างมีเกลือมะนาวปลาทูไข่และไก่แม่จะซื้อหมูกับเนื้อด้วยแต่ไม่มีขายเพราะวันนั้นเป็นวันพระมานีเห็นผลไม้น่ากินหลายอย่างมีเงาะลำไยน้อยหนาจึงขอให้แม่ซื้อเงาะสายแล้วแม่ยังซื้อของไม่เสร็จมานีเดินตามแม่อยู่นานจนหิวมองเห็นร้านหนึ่งมีของกินน่าอร่อยและราคาไม่แพงเพราะมีป้ายบอกไว้มานีจึงชวนแม่เข้าไปแม่เห็นว่าบ้านอยู่ไกลตลาดจึงพามานีเข้าไปซื้อกินในร้านมีคนมากแม่พูดว่าร้านนี้ทำของอร่อยจึงมีคนมากินกันมากมานีพูดกับแม่ว่าเขาคงใช้เงินมากนะคะแม่ถ้าขายดีก็ได้เงินมากสิลูกแม่ตอบคนขายของต้องได้เงินมากทุกคนหรือคะแม่มานีถามบางคนก็ได้มากบางคนก็ได้น้อยถ้าใครได้น้อยก็ต้องพยายามทำของให้ดีๆจะมีคนซื้อแม่ตอบมานีอยากขายของบ้างเราจะได้มีเงินมากๆมานีบอกแม่ยิ้มด้วยความพอใจแล้วบอกกับมานีว่าดีแล้วลูกบทที่2เมื่อแม่และมานีกลับจากตลาดก็เข้าครัวในครัวมีเตามีตู้ใส่กับข้าวอยู่ข้างฝาของทุกอย่างสะอาดเพราะแม่ทำความสะอาดอยู่เสมอมานีชอบดูแม่ทำกับข้าวเพราะอยากทำกับข้าวเก่งเหมือนแม่ยังช่วยแม่ล้างผักหม้อกระทะและช่วยตักน้ำบางทีก็พัดไฟในเตาให้มานะกับพ่อกำลังทำงานอยู่ในสวนหลังบ้านพ่อปลูกผักหลายอย่างมานะช่วยตักน้ำรดผักพ่อปลูกพริกและมะเขือด้วยมานะชอบดูดอกมะเขือสีม่วงพ่อเก็บพริกแก่ไปให้แม่เก็บไว้ทำกับข้าวเวลาจะแกงแม่เลือกใช้แต่พริกแห้งสีแดงน้ำพริกแกงในครกจึงมีสีแดงน่ากินแม่ชอบแกงปลาใส่มะเขือถ้าในสวนมีหญ้ารกมากต้นไม้จะไม่งามพ่อจึงต้องเอาหญ้าออกอยู่เสมอพ่อสอนให้มานะรู้จักใช้จอบและเสียมทำสวนมานะใช้เสียมแซะกอหญ้าให้รากมันออกมาด้วยเขาเก็บหญ้าแห้งไปไว้ที่ใต้ต้นไม้ใกล้รั้วมีคางคกหลายตัวกระโดดออกมาจากริมรั้วมานะไม่กลัวคางคกจึงนั่งพักใต้ต้นไม้พอทำกับข้าวเสร็จแม่ให้มานีไปบอกพ่อกับมานะมากินข้าวพ่อกับมานะขอไปอาบน้ำก่อนเมื่อกำลังกินข้าวอยู่พ่อบอกกับแม่ว่ามานะช่วยทำงานได้มากช่วยปลูกผักตักน้ำรดผักและแซะรากหญ้าแม่บอกว่าถ้าปลูกผักได้มากๆแม่กับมานีจะเอาไปขายที่ตลาดมานะเล่าให้มานีฟังว่าเขาไปช่วยพ่อทำงานในสวนพบคางคกหลายตัวแล้วเขาก็ทำท่ากระโดดเหมือนคางคกแม่บอกว่าอย่าเล่นเวลากินข้าวบทที่3เช้าวันเปิดเรียนอากาศแจ่มใสมานีกับชูใจเดินไปโรงเรียนด้วยกันเด็กทั้งสองเดินคุยกันอย่างมีความสุขพอผ่านประตูโรงเรียนมานีก็พูดกับชูใจว่าชูใจเธอรู้ไหมฉันดีใจมากที่โรงเรียนเปิดฉันคิดถึงคุณครูไพลินฉันก็เหมือนกันฉันคิดถึงคุณครูไพลินและคิดถึงพวกเราทุกคนชูใจพูดขึ้นบ้างก่อนเวลาโรงเรียนเข้านักเรียนคุยกันเสียงดังเพราะไม่ได้พบกันเป็นเวลานานเมื่อธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาแล้วค
รูใหญ่กล่าวต้อนรับนักเรียน นักเรียนพอใจ และทุกคนตั้งใจจะเป็นนักเรียนที่ดีของโรงเรียน ครูไพลินเดินเข้ามาในห้องเรียนด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ทักมานีว่าอ้วนขึ้น ชูใจผอมไปนิด แต่สูงขึ้น ปิตินุ่งกางเกงใหม่ เมื่อทักทายกับนักเรียนทุกคนแล้ว ครูไพลินแนะนำให้รู้จักนักเรียนใหม่2 คน คือเด็กชายสมคิดกับเด็กหญิงดวงแก้ว นักเรียนเก่าทุกคนปรบมือดีใจที่ได้เพื่อนใหม่เพิ่มขึ้น หลังจากพูดคุยกันถึงเรื่องราวตอนปิดเรียนอีกเล็กน้อย ครูไพลินให้ปิติอ่านหนังสือเรียนภาษาไทยที่เรียนมาแล้ว ปิติอ่านได้ครูไพลินชมว่าเก่งมาก แล้วเรียกจูใจให้อ่านต่อ จูใจมัวคุยกับเพื่อนใหม่ก็งง ไม่รู้ว่าจะอ่านต่อตรงไหน ครูไพลินจึงแนะนำว่าเวลาเรียนหรือมีใครพูดอะไรให้ฟังต้องตั้งใจฟัง ถ้าไม่ฟังอาจจะไม่รู้เรื่อง แล้วครูไพลินให้ปิติบอกจูใจว่าอ่านถึงตรงไหน สมคิดลุกขึ้นพร้อมกับพูดว่าผมบอกได้ครับให้ผมบอกดีกว่า ครูเชื่อว่าสมคิดบอกได้แต่ครูเรียกให้ปิติบอกก่อนจูใจอ่านแล้วครูจะให้เธออ่านต่อ ครูไพลินพูด เมื่อนักเรียนอ่านหลายคนแล้วครูไพลินจึงให้นักเรียนออกมาเขียนคำต่างๆบนกระดานบทที่ 4 วันหยุดเรียน วีระชวนมานะและปิติไปเที่ยวป่าใกล้ไร่แตงโมของลุงข้างๆไร่เป็นทุ่งนามีหญ้าเขียวชาวนาจูงวัวควายไปเลี้ยงในทุ่งนามีบึงกว้างนกหลายตัวเดินหาปลาอยู่ตามริมบึงเด็กทั้ง3พากันเข้าไปในป่าเขาเห็นสัตว์เล็กๆหลายอย่างมีแมลงสีสวยบินอยู่เหนือดอกไม้กิ้งก่าชูคอจ้องจะจับแมลงมานะชี้ให้ปิติดูจิ้งเหลนวิ่งไล่กันน่าสนุกปิติมัวดูจิ้งเหลนจนเกือบเหยียบอึ่งอ่างที่ใต้ใบไม้วีระได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องพอเดินเข้าไปใกล้มันก็หยุดเขามองหาตัวไม่เห็นเพราะมีใบไม้แห้งบางตัวมันอยู่ปิติพูดว่าป่านี้มีช้างไหมวีระตอบไม่มีแต่น่าจะมีกวางและลิงเราเดินอยู่ที่นี่คงไม่พบมันพ่อเล่าว่าที่สวนสัตว์มีหมีช้างกวางและสัตว์ต่างๆขังกรงไว้ให้คนดูและพ่อจะพาฉันกับบานีไปดูในไม่ช้านี้มานะพูดเด็กทั้ง3เห็นรังนกอยู่ตามกิ่งไม้ปิติอยากได้รังนกจึงขึ้นไปบนต้นไม้มานะสงสารนกกลัวมันจะไม่มีที่อยู่และบนต้นไม้ก็มีรังผึ้งด้วยถ้าผึ้งต่อยปิติเขาก็จะตกลงมามานะก็บอกให้ปิติลงจากต้นไม้พอดีมีผึ้งบินมาเกาะหัวปิติรีบลงมาจากต้นไม้เด็กทั้ง3กลัวผึ้งต่อยจึงวิ่งหนีกลับบ้านบทที่ 5 ดวงแก้วเอามือลูบหลังสีเทาเบาๆแล้วบอกกับชูใจว่าแมวของเธอน่ารักจริงนะสีสวยขนเรียบและสะอาดดีชูใจยิ้มและพูดว่าดวงแก้วช่วยหยิบลูกโป่งที่ข้างโอ่งน้ำให้ฉันด้วยฉันจะเอามาให้สีเทาเล่นมันชอบเล่นลูกโป่งมากดวงแก้วหันไปหยิบลูกโป่งมาส่งให้ชูใจพร้อมกับถามอย่างสนใจเธอซื้อจากที่ไหนจ๊ะฉันอยากได้บ้างเขาขายที่ข้างวัดย่าซื้อมาให้เมื่อเช้านี้ชูใจตอบสีเทาเล่นลูกโป่งที่ลูกโป่งมีรูปป่ามันพยายามจะจับปลาที่ลูกโป่งให้ได้ดวงแก้วชอบใจและบอกกับชูใจว่าสีเทาคงคิดว่าปลาที่ลูกโป่งเป็นปลาจริงๆนะชูใจบอกว่าใช่แล้วถามว่าเธอเลี้ยงแมวบ้างหรือเปล่าบ้านป้าที่ฉันอยู่ด้วยมีแมว2 ตัวแรกชื่อทองคำและอีกตัวหนึ่งชื่อทองแดงเจ้าทองคำน่ารักดีแต่เจ้าทองแดงไม่ค่อยน่ารักดวงแก้วบอกชูใจสงสัยจึงถามว่ามันเป็นอย่างไรล่ะเวลาฉันเอาข้าวให้มันกินเจ้าทองแดงกินเลอะเทอะส่วนเจ้าทองคำกินอย่างเรียบร้อยพอมันกินอิ่มแล้ว
มันจะไปกินน้ำในอ่างเล็กๆที่ฉันหาไว้ให้มันดวงแก้วตอบแมวของเธอจับหนูเก่งไหมสีเทาของฉันจับเก่งมากชูใจกล่าวพร้อมกับรูปหลังสีเทาเก่งสิตอนกลางวันมันจะนอนเงียบแต่พอตอนกลางคืนมันจะวิ่งจับหนูเกือบทุกคืนบางทีก็วิ่งชนกองหนังสือกระป๋องหรือไม่ก็ของในครัวฉันต้องคอยเก็บอยู่เสมอดวงแก้วเล่าสีเทาของฉันก็ซนเหมือนกันมันชอบเล่นถุงและกระดาษห่อของวันหนึ่งปิติเก็บแตงกวาจากไร่เขาแบ่งใส่ถุงกระดาษให้ย่ามันเล่นจนถุงแตงกวาแตกชูใจเล่าดวงแก้วคุยกับชูใจอยู่นานได้ยินเสียงกลองจากวัดดังขึ้นจึงถามชูใจว่า11 นาฬิกาแล้วใช่ไหมชูใจตอบว่าใช่ฉันอยู่ที่นี่หลายชั่วโมงแล้วสิฉันจะต้องกลับบ้านละดวงแก้วจึงลาชูใจกลับบ้านบทที่ 6 วันหนึ่งในเดือนมิถุนายนฝนตกแต่เช้าพอฝนหายเด็กๆจึงไปโรงเรียนเมื่อมาถึงโรงเรียนปิติมองเห็นรุ้งกินน้ำเป็นรูปโค้งอยู่ทางทิศตะวันตกจึงชี้ให้เพื่อนๆดูที่หน้าต่างครูไพลินเห็นนักเรียนสนใจจึงพาลงมาดูข้างล่างครูไพลินถามว่าใครจะบอกครูได้บ้างคะว่ารุ้งกินน้ำมีสีอะไรบ้างสมคิดตอบก่อนคนอื่นว่าผมครับผมตอบได้ครับมีหลายสีครูไพลินบอกสมคิดว่าเวลาตอบต้องตอบให้ตรงคำถามเช่นถ้าถามว่าสีอะไรบ้างก็ต้องบอกชื่อสีไม่ใช่ตอบว่ามีสีหลายสีมีสีแดงสีเหลืองสีเขียวและสีม่วงค่ะชูใจตอบบ้างครูไพลินอธิบายว่าที่จริงรุ้งมี7 สีเรียงกันแต่ชูใจมองด้วยตาเปล่าจึงเห็นเพียง4 สีที่อยู่ชิดกันจะปนกันจนเห็นเป็นสีเดียวนักเรียนดูให้ดีสิคะนักเรียนจ้องดูรุ้งพร้อมกับคุยกันเบาๆชูใจเล่าว่าฉันเคยเห็นรุ้งเกิดตอนฝนหยุดในเวลาเช้าและเย็นรุ้งคงจะเกิดหลังฝนตกแน่มานีพูดมันคงเกิดในฤดูฝนเท่านั้นสมคิดพูดฉันว่ารุ้งอาจจะเกิดในหน้าแล้งก็ได้นักเรียนพูดถูกทุกคนรุ้งจะเกิดหลังฝนตกและมีแสงแดดทั้งหน้าแล้งและหน้าฝนรุ้งก็เกิดได้ถ้ามีแสงแดดอ่อนหลังฝนตกครูไพลินอธิบายปิติพูดผมว่ารุ้งเกิดเมื่อไหร่ก็ได้ผมเคยทำรุ้งได้ครับสมคิดหันมาค้านปิติว่ารุ้งเกิดขึ้นเองฉันว่าเธอทำไม่ได้แน่ได้สิฉันเอาก้านมะละกอเป่าฟองสบู่เป็นรุ้งได้ฉันทำหลายครั้งแล้วไม่เชื่อฉันจะทำให้ดูก็ได้ปิติบอกอย่าเถียงกันเลยครูไพลินห้ามและอธิบายต่อฟองสบู่มีสีรุ้งแต่ไม่ใช่รุ้งทำไมรุ้งจึงกินน้ำคะชูใจถามครูไพลินยิ้มและบอกว่าคงเป็นเพราะมันเกิดหลังฝนตกและยังมีน้ำอยู่คนจึงคิดว่ารุ้งกินน้ำบทที่ 7 มานีดีใจไหมพรุ่งนี้จะได้ไปเที่ยวกรุงเทพแล้วมานะถามมานีในตอนเย็นวันศุกร์ดีใจสิคะพี่มานะพ่อแม่เราใจดีจังเลยมานีตอบแล้วทั้งมานีและมานะก็เตรียมสิ่งของที่จำเป็นจะต้องเอาไปใช้ที่กรุงเทพตามที่แม่สั่งเช่นแปรงยาสีฟันเสื้อผ้าและของใช้อื่นๆตอนกลางคืนแม่เตรียมของใส่กระเป๋าใบใหญ่พ่อคุยกับมานะและมานีพ่อเอาแผนที่มาให้ลูกทั้ง2 คนดูมานะชี้แผนที่แล้วบอกมานีว่ากรุงเทพอยู่ตรงนี้พ่อเล่าเรื่องกรุงเทพให้ฟังและบอกว่าจะพาไปพักที่บ้านลุงพ่อแม่มานะและมานีออกเดินทางจากบ้านแต่เช้าแม่เอาปิ่นโตใส่อาหารไปด้วยเขาขึ้นรถยนต์ไปที่สถานีรถไฟแล้วขึ้นรถไฟไปกรุงเทพมานีชอบรถไฟมากพ่อเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนรถไฟใช้ฝืดมานะชอบฟังเสียงรถไฟแล่นเวลารถไฟแล่นผ่านสะพาน
มานะและมานีตกใจทุกทีเพราะเสียงดังมาก มานียืนที่หน้าต่างมองออกไปเห็นเหมือนแผ่นดินวิ่งจึงบอกพ่อบอกว่าแผ่นดินไม่ได้วิ่งแต่เป็นเพราะรถไฟกำลังแล่นพ่อเตือนมานะและมานีไม่ให้ยื่นหัวหรือแขนออกนอกตัวรถเพราะอาจได้รับอันตรายรถไฟแล่นผ่านป่าไม้ทุ่งนาคลองแม่น้ำและสวนหลายแห่งชาวนาและชาวสวนต่างก็ทำงานของตนในแม่น้ำคนกำลังหาปลากันอยู่ทั่วไปแม่เห็นว่าทั้งมานะและมานีกำลังสนใจกับไร่นาที่อยู่สองข้างทางรถไฟจึงบอกกับลูกทั้งสองว่าเมืองไทยนี้น่าอยู่ถ้าขยันก็จะมีกินมีใช้เมืองไหนก็ไม่สบายเหมือนเมืองไทยมานะเล่าว่าเขาอ่านหนังสือมีบางตอนที่เขาชอบใจมากจึงท่องจนจำได้แล้วเขาก็ท่องให้ฟังแผ่นดินผืนนี้มีค่าทำนาทำไร่ได้ผลทำสวนก็ได้ไม่จนอดทนทำไว้ใช้กินในน้ำมีกุ้งมีปลาจับหามาได้ทั้งสิ้นเมืองไทยมีทรัพย์ในดินได้ยินเรื่องนี้มานานนึกถึงบุญคุณปู่ย่าช่วยกันรักษากล้าหาญพวกเราจึงได้เบิกบานอยู่บ้านเราได้อย่างดีต้องฝึกต้องเตรียมตัวไว้คนไทยย่อมรู้หน้าที่ช่วยให้ไทยอยู่นานปีได้มีความสุขทุกคนบทที่ 8 เมื่อรถไฟแล่นใกล้จะถึงกรุงเทพพ่อชี้ให้มานะและมานีดูเครื่องบินมีเครื่องบินจำนวนหลายลำบางลำจะขึ้นบางลำจะลงและที่จอดอยู่ก็มีมานะบอกพ่อว่าอยากขับเครื่องบินพ่อว่ามานะต้องเรียนหนังสือให้เก่งและร่างกายแข็งแรงจึงจะขับเครื่องบินได้ลุงกับป้ามาคอยรับที่สถานีรถไฟกรุงเทพทุกคนดีใจมากที่ได้พบกันมานะมานีไหว้ลุงและป้าอย่างอ่อนน้อมป้าบอกว่ามานะมานีโตขึ้นมากและป้าคิดถึงหลานอยู่เสมอตอนที่นั่งรถยนต์ไปบ้านลุงมานะและมานีมองสองข้างทางด้วยความสนใจถนนในกรุงเทพมีหลายสายและกว้างใหญ่ทั้งนั้นบนถนนมีรถยนต์หลายชนิดมีทั้งรถโดยสารประจำทางและรถบรรทุกคันเล็กก็มีคันใหญ่ก็มีรถโดยสารมีคนเกือบเต็มทุกคันรถยนต์หลายคันเวลาวิ่งจะมีควันดำและมีกลิ่นเหม็นพ่อบอกมานะและมานีว่าควันอย่างนั้นไม่ดีถ้าหายใจเข้าไปมากๆจะเป็นอันตรายมานะชอบดูไฟเขียวไฟแดงที่บอกให้รถไปและหยุดไฟเปลี่ยนได้เองไม่ต้องมีคนมาเปลี่ยนลุงบอกมานะว่าถ้าไม่มีไฟเขียวไฟแดงรถอาจจะชนกันมานะเห็นคนเดินข้ามถนนเป็นกลุ่มๆและเป็นที่เขาจะมองดูจนกว่าเห็นรถหยุดแล้วจึงข้ามรถแล่นผ่านหน้าโรงเรียนตลาดและร้านขายสินค้าต่างๆบางทีก็แล่นข้ามสะพานมีทั้งสะพานข้ามคลองข้ามแม่น้ำและข้ามถนนบางตอนเป็นหลุมคนกำลังซ่อมและก่อนถึงหลุมมีป้ายบอกให้รู้ด้วยบ้านของลุงอยู่ไกลที่ชุมชนจึงมีอากาศดีไม่เหม็นกลิ่นควันรถยนต์ข้างๆรั้วมีต้นไม้และดอกไม้หลายชนิดบางชนิดสีสวยบางชนิดกลิ่นหอมและมีอยู่ 2-3 ชนิดที่สีก็สวยกลิ่นก็หอมมานีชอบดอกไม้มากเมื่อเข้าไปในบ้านป้าหาน้ำมาให้ทุกคนดื่มเอาส้มและขนมใส่จานมาให้หลานทั้งสองคนกำลังหิวจึงกินส้มและขนมจนอิ่มบทที่ 9 ตอนเย็นป้าหาอาหารให้ทุกคนรับประทานมีกับข้าวอร่อยๆหลายอย่างบนโต๊ะอาหารมีถาดใบใหญ่ใส่ผลไม้หลายชนิดมีละมุดกล้วยน้อยหนาและสับปะรดป้าเตรียมมีดไว้ให้ด้วยพอมืดลุงไม่ต้องใช้ไม้ขีดจุดตะเกียงลุงเปิดไฟฟ้าบ้านก็สว่างขึ้นมานะและมานีชอบดูโทรทัศน์เพราะที่บ้านของเขามีแต่วิทยุ
ตอนเช้าลุงพาทุกคนไปไหว้พระแก้วมรกตเสร็จแล้วเดินดูสิ่งต่างๆภายในวัดและอธิบายสิ่งที่หลานสนใจอย่างละเอียดหลังจากนั้นจึงพากันไปดูสิ่งที่น่าสนใจอื่นๆอีกมานะชอบดูตำรวจปฏิบัติหน้าที่พ่อบอกว่าตำรวจทำหน้าที่หลายอย่างเช่นช่วยให้คนใช้รถใช้ถนนไม่ติดขัดดูแลไม่ให้คนทำผิดกฎหมายและรักษาความสงบภายในประเทศมานีเห็นร้านขายของเล่นอยู่ด้านตรงข้ามก็สนใจจึงชวนพ่อข้ามถนนไปดูลุงบอกว่าเวลาข้ามถนนต้องข้ามตรงทางข้ามและระวังรถยนต์ตอนบ่ายลุงพาไปเที่ยวสวนสัตว์มานีและมานะดีใจที่ได้เห็นสัตว์หลายชนิดเหมือนที่พ่อเล่าให้ฟังมีทั้งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่สัตว์ที่ดุร้ายและสัตว์ที่น่ารักมานีชอบดูกวางและนกส่วนมานะชอบดูเสือและลิงเพราะลิงบางชนิดฉลาดเหมือนคนพ่อซื้ออาหารปลามาโยนให้ปลากินทั้งมานะและมานีชอบใจที่เห็นปลาตัวใหญ่ๆว่ายน้ำแย่งอาหารกันมานะและมานีเดินดูสัตว์จนทั่วเด็กทั้งสองชอบมากจึงบอกพ่อไม่อยากกลับบ้านอยากมาเที่ยวที่สวนสัตว์อีกพ่อบอกว่าจะพามาตอนโรงเรียนหยุดหลายๆวันมานะบอกว่ากลับไปถึงบ้านจะเล่าให้วีระและปิติฟังมานีก็บอกว่าจะเล่าให้ชูใจดวงแก้วและครูไพลินฟังเหมือนกันบทที่10ตอนบ่ายครูไพลินเดินเข้ามาในห้องเรียนหัวหน้าชั้นบอกนักเรียนทำความเคารพนักเรียนชายยืนตรงนักเรียนหญิงกราบลงบนโต๊ะครูไพลินทักทายนักเรียนแล้วเอากระดาษที่ถือมาไปติดไว้บนป้ายข้างกระดานดำในกระดาษมีตัวหนังสือเรียงกันเป็นระเบียบและถามว่าใครอ่านได้บ้างนักเรียนหลายคนลองอ่านแต่ไม่มีใครอ่านได้ครบทุกบรรทัดนักเรียนคงอ่านได้ไม่ครบทุกคำเพราะบางคำยากและยังไม่ได้เรียนครูไพลินพูดคอยฟังนะคะครูจะอ่านให้ฟังรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นคุณสมบัติของคนไทยเมื่ออ่านจบแล้วก็อ่านซ้ำช้าๆให้นักเรียนอ่านตามดวงแก้วว่าเป็นคำสั่งของโรงเรียนหรือคะไม่ใช่คำสั่งค่ะและไม่ได้เป็นข้อบังคับด้วยเป็นคำเตือนใจให้รักประเทศชาติครูไพลินพูดนักเรียนอ่านแล้วเข้าใจว่าอย่างไรนักเรียนหลายคนช่วยกันตอบนักเรียนตอบได้หลายคนแต่ยังไม่ครบถูกต้องครูไพลินจึงชูภาพที่เตรียมมาให้นักเรียนดูและอธิบายว่าชาติเปรียบเหมือนครอบครัวใหญ่ศาสนาคือคำสั่งสอนที่เรานับถือและปฏิบัติตามพระมหากษัตริย์คือที่รวมกำลังใจของคนไทยบางทีเราเรียกว่าพระเจ้าแผ่นดินหรือนายหลวงทั้งหมดนี้เป็นสิ่งมีค่าที่คนไทยต้องช่วยกันรักษาไว้เราจึงพูดว่าคุณสมบัติของคนไทยคือรู้จักรักษาสิ่งที่มีค่าถ้าอย่างนั้นเด็กๆทุกคนต้องรักชาตินับถือศาสนาและรักพระมหากษัตริย์ด้วยใช่ไหมคะดวงแก้วถามใช่ค่ะครูไพลินตอบและชมว่าดวงแก้วฉลาดมากครูไพลินถามต่อไปว่าใครรู้บ้างว่ารักแล้วจะทำอย่างไรปิติตอบว่าโตขึ้นจะเป็นทหารเวลารบกันจะได้ยิงปืนป้องกันประเทศมานีจะเป็นครูสอนเด็กให้รู้หนังสือจูใจจะเป็นหมอรักษาคนครูไพลินบอกให้นักเรียนทราบว่าไม่ต้องรอจนโตก็รักชาติได้เมื่อยังเล็กอยู่ควรทำตัวให้เป็นเด็กดีสุภาพเรียบร้อยปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพ่อแม่และครูก็แสดงว่ารักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์พอโตขึ้นก็ทำงานมีอาชีพเป็นการช่วยชาติบ้านเมืองได้ใครที่ไม่ทำเช่นนี้ก็ไม่ใช่คนไทยเพราะไม่มีคุณสมบัติของคนไทยบทที่11มานีรับประทานขนมตาลโรยมะพร้าวหมดชิ้นแล้วก็มานั่งดูภาพในหนังสือเห็นภาพขนมหลายอย่างสีสวยน่าอร่อยจึงชี้ให้แม่ดูแม่กำลังแกะก้อนน้ำตาลออกจากชาม
ใส่ลงในหม้อน้ำที่กำลังเดือดมานีเห็นแม่ลุกมาไม่ได้จึงถือหนังสือคลานเข้าไปให้แม่ดูใกล้ๆแม่กลัวมานีจะชนขันน้ำและถ้วยแก้วจึงบอกให้หยิบไปวางไว้ห่างๆแม่ดูรูปขนมสิคะสีสวยน่ากินจังแม่ดูรูปแล้วยิ้มถามมานีว่านั่นหนังสือของใครจ๊ะครูไพลินให้ยืมมาค่ะมานีตอบแม่จึงเตือนมานีให้ระวังอย่าทำหนังสือของครูขาดและถามมานีว่ารู้จักขนมอะไรบ้างขนมกล้วยขนมเทียนข้าวเหนียวเปียกขนมบัวลอยมานีตอบมานีรู้จักหนังสือหรือจ๊ะแม่ถามครูไพลินบอกค่ะแล้วยังบอกว่าขนมส่วนมากทำมาจากแป้งน้ำตาลและมะพร้าวมานีตอบใช่สิลูกขนมบัวลอยที่แม่กำลังทำอยู่ก็ใช้แป้งน้ำตาลและมะพร้าวเหมือนกันแม่พูดพร้อมกับเอาซ่อมเขี่ยน้ำตาลในหม้อมานีจะช่วยปั้นแป้งขนมบัวลอยให้ไหมคะมานีพูดดีสิแม่จะได้เติมถ่านไฟจนจะดับแล้วแม่บอกพร้อมกับเลื่อนถาดแป้งให้มานีขนมบัวลอยใช้น้ำตาลทรายได้ไหมคะมานีถามได้จ้ะแต่ใช้น้ำตาลมะพร้าวอร่อยกว่าแม่ตอบอ้อน้ำตาลที่แม่ใช้นี่ทำมาจากมะพร้าวหรือคะถ้าอย่างนั้นน้ำตาลทรายทำมาจากอะไรคะมานีถามทำจากต้นอ้อยจ้ะแม่ตอบแม่คะแป้งลอยขึ้นมาแล้วมานีขอชิมหน่อยนะคะมานีพูดพร้อมกับเอาช้อนตักขนมใส่ปากพอขนมถูกลิ้นมานีก็ร้องอุ้ยร้อนจังทีหลังจะชิมอะไรต้องตักใส่ถ้วยรอให้เย็นก่อนนะจ๊ะแม่สอนบทที่12เช้าวันอาทิตย์อากาศสดชื่นมานะมานีจะไปดูเรือในแม่น้ำจึงพากันเดินไปตามริมคลองน้ำในคลองใสสะอาดและไหลลงสู่แม่น้ำเขาทั้งสองเดินข้ามสะพานผ่านหน้าโรงเรียนและสถานีตำรวจพอเดินถึงวัดเขาเห็นเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังเล่นขายของอยู่ข้างกองทรายหน้าวัดใกล้ๆกองทรายมีกองอิฐหักเด็กบางคนใช้เศษอิฐหักทำเป็นรูปต่างๆบางคนก็เล่นทรายพอดีพระสงฆ์เดินผ่านมามานะมานีก็ยกมือไหว้พระสงฆ์ยิ้มพอใจที่เด็กทั้งสองมีกริยามารยาทดีมานะมานีเดินต่อไปถึงตลาดคนในตำบลนี้ชอบไปซื้อของที่ตลาดริมน้ำเพราะมีของสดและของแปลกๆหลายอย่างบุหรี่กาแฟและของกินก็มีเขาทั้งสองเห็นเรือแล่นผ่านไปมาจำนวนมากมานีชอบดูเรือโยงจูงเรือบรรทุกข้าวเปลือกข้าวสารและสินค้าอื่นเรือบางลำขายผักและผลไม้อยู่ริมฝั่งบางลำแยกไปขายในคลองมานีมองเห็นขยะลอยอยู่ในน้ำจึงพูดว่าทำไมเขาจึงทิ้งขยะลงในแม่น้ำนะนั่นสิมานะพูดครูสอนนักเรียนไม่ให้ทิ้งสิ่งของลงในแม่น้ำลำคลองเพราะจะทำให้น้ำสกปรกเมื่อนำมาใช้อาจเป็นพิษได้ทำอย่างไรคนอื่นๆจึงจะไม่ทิ้งล่ะคะมานีถามควรมีป้ายห้ามทิ้งขยะมาปักไว้มานะบอกถ้าเขาไม่เชื่อจะทำอย่างไรคะมานีถามต่อถ้าไม่เชื่อก็ถูกจับและเสียเงินหลายบาทด้วยมานะตอบและพูดต่อไปว่าแต่พี่อยากให้ทุกบ้านมีถังขยะจะได้เลิกทิ้งขยะในแม่น้ำหรือตามข้างถนนเพราะแม่น้ำและถนนเป็นสาธารณสมบัติทุกคนจะต้องช่วยกันรักษาเขาทั้งสองเห็นเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังเอาโคลนปากันจนตัวเลอะเทอะหน้าตามอมสกปรกบางคนกระโดดน้ำและว่ายน้ำเล่นบางคนว่ายออกไปไกลฝั่งมากคนซักผ้าที่ริมฝั่งต้องคอยเตือนมานีนึกสนุกอยากว่ายน้ำเล่นบ้างแต่ไม่มีเสื้อผ้าผลัดจึงชวนมานะกลับบ้านบทที่13เช้าวันเข้าพรรษาประชาชนจำนวนมากไปทำบุญที่วัดจนเต็มศาลาเพราะเป็นวันสำคัญทางศาสนาเมื่อพระฉันอาหารเช้าเสร็จแล้วผู้ใหญ่บ้านแจ้งให้ทราบว่าวันนี้ทางอำเภอเชิญชวนให้ประชาชนปลูกต้นไม้จึงขอให้ชาวบ้านร่วมมือกันปลูกต้นไม้ข้างกำแพงวัดทางอำเภอจะให้ลูกเสือนำต้นไม้มาให้เด็กๆได้ยินก็ดีใจที่จะได้ปลูกต้นไม้เพราะรู้ว่าต้นไม้ช่วยให้อากาศดี
ถ้าอากาศเสียมากๆมนุษย์ก็ตายสัตว์และพืชก็ตายต่างนึกถึงคำขวัญที่ว่าอากาศเป็นพิษชีวิตจะสั้นต้นไม้เท่านั้นทั้งกันและแก้เมื่อผู้ใหญ่บ้านแจ้งให้ทราบแล้วประชาชนก็ช่วยกันถางหญ้าเตรียมหลุมสำหรับปลูกต้นไม้และหาไม้ไผ่มาทำรั้วพอรถยนต์บรรทุกต้นไม้มาถึงลูกเสือก็ช่วยกันขนลงแล้วแจกให้ประชาชนปลูกวีระมานะและสมคิดปลูกมะม่วงดวงแก้วปลูกน้อยนามานีและชูใจปลูกกุหลาบเมื่อมีดอกจะได้ใช้บูชาพระพวกผู้ใหญ่ช่วยกันปลูกต้นไม้หลายชนิดบางชนิดมีผลบางชนิดมีใบหนาให้ร่มเงาเป็นที่อาศัยพักร้อนของคนที่มาทำบุญหรือคนที่ผ่านไปมาทุกคนร่วมมือกันด้วยความเต็มใจเพราะทุกคนทราบดีว่าต้นไม้มีประโยชน์มากทั้งให้ดอกทั้งผลทำให้อากาศสดชื่นและช่วยให้ฝนตกตามฤดูด้วยวันนี้ทำไมปิติไม่มาวีระถามมานะปิติต้องอยู่ดูเจ้าแก่เพราะมันไม่สบายมานะตอบเจ้าแก่เป็นอะไรวีระถามต่อยังไม่รู้ปิติบอกว่ามันไม่ยอมกินน้ำกินหญ้ามานะตอบถ้าเจ้าแก่สบายดีปิติคงต้องมาปลูกต้นไม้วันนี้เป็นแน่เพราะปิติชอบปลูกต้นไม้มากเขาเคยบอกว่าอยากปลูกมะม่วงไว้ในวัดให้มากๆพอมะม่วงมีลูกจะได้ขอพระกินบ้างวีระพูดทุกคนหัวเราะชอบใจบทที่14ปิติเดินเข้ามาในห้องท่าทางไม่รื่นเริงเหมือนทุกวันครูไพลินจึงถามว่าวันนี้ทำไมปิติจึงมาโรงเรียนสายปิติตอบว่าเจ้าแก่ตายแล้วครับผมจึงต้องช่วยพ่อฝังมันที่โคลนต้นไม้หลังบ้านมานีตกใจร้องว่าอ้าวเจ้าแก่ตายแล้วหรือน่าสงสารจริงเธอคงเสียใจมากนะเพราะเธอรักมันเหลือเกินปิติน้ำตาไหลครูไพลินจึงเช็ดน้ำตาให้แล้วถามว่าเจ้าแก่ป่วยเป็นอะไรตายพ่อบอกว่ามันแก่มากมันตายเองไม่ได้เจ็บป่วยเป็นโรคอะไรปิติตอบถ้าปิติพามันไปหาหมอที่โรงพยาบาลให้ตรวจรักษาและฉีดยาเจ้าแก่อาจไม่ตายก็ได้ชูใจพูดครูไพลินอธิบายว่าเจ้าแก่เป็นสัตว์ต้องไปหาหมอรักษาสัตว์หมอรักษาคนช่วยไม่ได้ดีนะที่เจ้าแก่ไม่ได้ตายเพราะโรคไม่เช่นนั้นปิติและทุกคนในบ้านจะต้องไปให้หมอแนะนำวิธีป้องกันไม่ให้ติดโรคจากสัตว์เวลามานีไม่สบายพ่อพาไปหาหมอบางทีก็พาไปปลูกฝีหรือฉีดยาป้องกันโรคระบาดมานีพูดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก่อนป้าจะพาดวงแก้วไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดป้าก็พาไปปลูกฝีดวงแก้วพูดผมก็เปิดแขนเสื้อให้เพื่อนดูครูไพลินมองดูปฏิทินแล้วบอกนักเรียนว่าสัปดาห์นี้จะเชิญหมอมาคุยกับนักเรียนเรื่องวิธีป้องกันและรักษาโรคต่างๆเช่นหวัดตาแดงคนที่เป็นหิดและเหาจะได้ถามวิธีรักษาด้วยผมรู้สึกปวดศีรษะและคัดจมูกสงสัยว่าจะเป็นหวัดโรงเรียนเลิกแล้วคงจะต้องไปซื้อยาที่ร้านขายยาสมคิดพูดพร้อมกับหยิบผ้าเช็ดหน้าปิดจมูกเพราะกลัวจะจามรถคนอื่นสมคิดไม่ควรจะไปซื้อยาแก้ปวดศีรษะรับประทานเองควรจะไปให้หมอตรวจเสียก่อนแล้วหมอจะสั่งยาให้ครูไพลินแนะนำและบอกต่อไปว่าวันนี้ต้องระวังตัวอย่าไปเล่นกลางแดดเดี๋ยวจะปวดศีรษะมากขึ้นและอย่ารับประทานน้ำแข็งโรงเรียนเลิกแล้วให้คุณพ่อรีบพาไปหาหมอเดี๋ยวครูจะไปหยิบยาให้รับประทานก่อนแล้วครูไพลินเดินออกจากห้องไปสมคิดพูดกับดวงแก้วเบาๆว่าคุณครูไม่ให้กินน้ำแข็งของชอบของฉันเสียด้วยสิบทที่15แม่ของมานีไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลประจำอำเภอมานะและมานีไปกับแม่ด้วยเพราะเป็นวันเสาร์ไม่ต้องไปโรงเรียนเขาพบชูใจกับย่าและปิติกับพ่อวันนี้มีคนจำนวนมากมารับการตรวจที่โรงพยาบาลประจำอำเภอบางคนเป็นไข้ต้องห่มผ้าหนาๆเพราะหนาวบางคนปวดท้องหมอตรวจและให้ยารับประทานแล้วกลับบ้านเด็กคนหนึ่งตกต้นพุทราพ่อของเขาสงสัยว่าแขนจะหักจึงพามาหาหมอชายคนหนึ่งถูกกระจกบาดเท้าเดินไม่ได้
ญาติต้องหามาให้หมอเย็บแผลมานีจึงถามชูใจว่าเธออยากเป็นหมอเธอกล้าเย็บแผลหรือชูใจบอกว่าฉันทำได้ฉันอยากช่วยหมอจังเลยฉันก็ช่วยหมอได้ปิติพูดเธอจะช่วยหมอทำอะไรล่ะมานะถามช่วยหยิบของให้หมอไงล่ะปิติตอบมานีพูดว่าเธอไม่ต้องช่วยหมอหรอกอย่าซนจนแขนหักต้องมาให้หมอรักษาก็แล้วกันหญิงคนหนึ่งนั่งอุ้มลูกตัวเล็กๆและยังมีนั่งอยู่ข้างๆอีกหลายคนปิติเห็นก็จำได้จึงเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าหญิงคนนั้นสร้างบ้านอยู่ใกล้ต้นไทรริมสระหลังบ้านปิติเขายากจนมากไม่สามารถหาเงินมาเลี้ยงลูกให้กินดีอยู่ดีได้ลูกๆจึงมีสุขภาพไม่ดีพ่อของเด็กไปไหนละจ๊ะชูใจถามปิติเบาๆตายเมื่อปีที่แล้วปิติตอบมานะมานีและชูใจรู้สึกสงสารครอบครัวนี้มากเขาเห็นหญิงคนนั้นผอมหน้าตาเหลืองเสื้อผ้าเก่าลูกๆก็ผอมและสกปรกบางคนนั่งหลับบางคนก็ดูดนิ้วตามแขนขามีรอยยุงกัดแสดงว่านอนไม่กางมุ้งปิติเข้าไปถามว่าป้ามาทำไมครับพาลูกมาตรวจจ้ะและจะมารับแจกยาด้วยหญิงคนนั้นตอบ